ชึบโอ้ย You lost your shoe. แบกใส่แล้วคนแล้วติดตัวไมโครโฟน หัวกะทิกระเทงอ่ะอ๋ออ้อม Oh, ไม่รู้จะเทรวมกันไปหรือเปล่าเทก่อนได้เอาไม่อยากทำไมกิน เทไปเลยเทไปเลยเทรวมไปเลยเทแล้วอ่ะ เอาไปจะผัดก่อนเนี่ยผัดอะไรกระทะผัดตั้งหาก ไม่เป็นไรละเพิ่มไม่เป็นไรเทไปเลยเทไปเลยอย่า อันนี้ยังคนละอย่างเอาอันนี้เสร็จก่อนอันนี้ที่หลังอันนี้มันไซมอนคนละอย่างอาหารทีละอย่างทีละอย่าง อืมไฟไม่ติด อันนี้ต้องเข้าตู้เย็นก่อนโทรศัพท์ไปไหนแล้วสวยไหมเนี่ยเวลามันฟูทีเดียวเลย good. What color you need Brown. brown Crispy. เดี๋ยวก็จะนั่งเกินมาได้เปล่าแต่ไฟเกินไป นี่นะเพราะว่าถ้าร้อนมันต้องให้ฟูอย่างเงี้ยแล้วก็พอเลยพอยังอ่ะสักปั้นสองปั้นนะเผื่อมึงจะกินเส้นเหลืองไงเส้นหมี่เหลือง รัดหน้า เอาทำได้ ทุกไก่ อยู่นู่นหนูก็ทำอย่างนี้นแหละทำไมพ่อผ้าหนูเอาไปตากไงไม่ต้องนะไม่ต้องนะเดี๋ยวไปตากเองอ๋อพอชิมเขาให้ชิมแหม่แค่ชิมน้ แล้วมันไปไหนเนี่ยไอ้น้องเวทอ่ะด้วยนะจะไปตลาดเปล่าเนี่ยจะได้เอาพี่แกงมาสถานมันไว้จะได้ไม่ต้องออกไป ำดูว่าผมก็หอมเลย เอาลงไปมั้ยลูกชิ้นก็มีครับเนื้อม่วงเหมือนกันนะ
ได้ใช้ได้ ทำอะไรดูฟังด้วย You hot? เอาอะไรอ่ะ แม่ด้วยนะแม่ด้วย Does he have like chocolate syrup you can put over too, or no? Or just one flavor? Oi, be careful, Art. Ice cream and bread. ซีมใบบาเธอนะ Wow. เท่าไหร่ทั้งหมด Bread with ice cream. 50 บาท Can you bring for me please 50 บาท for all Wow, it's a good price. โอเค A little ice cream sandwich. เขามาปะล่ะก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์จะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจไงเขาจะ ลิง Sawadee Cup. เหรอ Today. This morning. Sit down. งั้นเดี๋ยว Okay. เวลาเราบอกเขาแต่เขาเจอบอกว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขี่รถลงมาก็ได้ afternoon เหรอ shopping Shopping. Huh? Oh, that hat? Okay.